โดนครับน่าจะติดหินครับทุกคนตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวแรกครับตัวแรกโอ้มาแล้วครับตัวแรกครับนั่งรอตั้งนานนะครับปลาเก๋าครับตีอย่าปลอมข้างๆเมื่อกี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามให้กับเบิร์ดปลาเลยนะครับเดี๋ยวผลงานวันนี้เดี๋ยวผมจะสรุปทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมไปเดินตีเหยื่อปลอมมาครับไปแล้วครับตอนนี้แบตหมดครับไปแล้วครับ